วัสดีครับคลิปนี้มาเปรียบเทียบวัตต์มิเตอร์2รุ่นนะครับตัวนี้เป็นมิเตอร์ที่เอาไว้วัดพลังงานของ DC นะครับไฟฟ้า DC ตั้งแต่0ถึง60โวลต์เป็นอนุกรมนะครับเราสามารถเอาไปต่อคล่อมอนุกรมของโซลาร์เซลล์ก็ได้แบตเตอรี่ก็ได้แต่ต้องไม่เกินสเปคของเขานะสำหรับตัวนี้0ถึง60โวลต์ตัวนี้ก็0ถึง60โวลต์ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยของแท้นะครับเท่าที่ดูคุณภาพดีเนียบแต่ตัวนี้เหมือนของประกอบสังเกตดูประกอบมานะครับแต่ก็ลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายกันแล้วก็ลักษณะภายในรู้สึกสู้ไม่ได้สายไฟก็เล็กกว่าสายไฟตัวนี้จะเป็น4สแควร์มิลลิเมตรนะครับแต่ตัวนี้เป็นรู้สึกจะเป็น 2.5 สแควร์มิลลิเมตรนะครับซึ่งเล็กกว่าเยอะนะส่วนผมเนี่ยก็เอามาลองเชื่อมต่อแบบนี้เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในคราวต่อไปผมใส่หัวแจ็คXT60 ไว้ด้วยนะครับทั้ง2ฝั่ง2แบบเลยเข้าแบบไหนเอาแบบไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าบางทีเข้าจากแบตมาจากแบตเนี่ยอาจจะเป็นหัวแบบนี้หรือมาจากอุปกรณ์อย่างอื่นซึ่งเป็นหัวตรงกันข้ามก็เอามาเสียบได้เลยผมจะแปลไว้หมดแล้วหรือถ้าเกิดเป็นแจ็คมาจากอะแดปเตอร์ก็เอามาวัดได้นะครับตัวนี้เป็นตัวเมียสามารถเอามาต่อแบบนี้ได้เลยนะครับมาชมการเช็คโวลต์เตจของทั้ง2ตัวผมจะเอาโวลต์มาจากตัวนี้นะครับมาดูว่าตัวไหนแม่นยำมากที่สุดนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 12.2 โวลต์ผมจะต่อออกมาเป็นลักษณะคล้ายตัว Y นะครับแล้วก็ออกมาเป็นหัวแบบนี้เพื่อที่จะวัดพร้อมกันเลยนะครับมาดูตัวบนครับตัวบนก็เดี๋ยวเสียบแบบนี้เลยนะครับโอเคมาแล้ว 12.24 นะครับ 12.2 นะมาดูตัวล่างครับเราก็จะเสียบพร้อมกันนะครับดูวัดโวลต์เฉยๆโอเคช้านิดหน่อยครับมาดูครับตัวบน 12.24 ตัวล่าง 12.1 ตัวล่างเนี่ยเหมือนไม่ค่อยที่จะแม่นยำเท่าไหร่ตัวบนโอเคกว่าเพราะว่าผมเคยวัดตัวนี้แล้วด้วยโวลต์มิเตอร์แล้วเป็น 12.2 นะครับผมก็เชียร์ตัวบนอีกนั่นแหละเอามารีวิวให้ชมนะครับตัวบนรู้สึกดีกว่าตัวล่างเป็นหน้าจอแบบมีไฟแบ็คไลท์ด้วยส่วนตัวบนเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนของแท้มีคุณภาพกว่าสายไฟก็ใหญ่กว่าด้วยสังเกตดูสายไฟครับตัวนี้แข็ง4สแควร์นี่มันดูดีนะครับผมก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเพื่อที่จะใช้อีกตัวหนึ่งมารีวิวเปรียบเทียบให้ชมนะครับมาชมอีกชุดหนึ่งตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้ก็ถอดมาเพื่อที่จะลองกับตัวนี้ผมแปลงมาโอเคเนี่ยครับมาดูการทำงานตัวบนเนี่ยวัดได้เลยแต่ตัวล่างเนี่ยต้องบูตนิดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่ามันต่างกันตรงไหนกระแสไม่ได้วิ่งเพราะว่าเราไม่ได้ต่อโหลดนะครับตัวนี้ไม่ได้ต่อโหลดไปใช้งานไม่ได้ต่อหลอดไฟไม่ได้ต่อเครื่องใช้เขาก็จะอยู่ที่ 00A นะครับโวลต์ตกห้อม 13.27 นะครับตัวนี้ชาร์จเต็มๆแล้วนะ 13.2 ตัวนี้ได้แค่ 13.12 นะครับแล้วเทียบกันด้านหลังของตัวนี้ไม่ได้มีระบายอากาศอะไรเลยนะครับมันร้อนก็คงอบอยู่ในนี่แหละแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีระบายอากาศด้วยเนี่ยค่อนข้างดูดีวัสดุก็ใช้ได้พลาสติกแข็งๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการอยู่เนี่ยส่วนตัวผมนะผมซื้อตัวล่างมาก่อนแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยเป็นที่พอใจก็เลยไปซื้อตัวบนมาอีกนะครับตัวบนเนี่ยได้คู่มือเป็นสีเนี่ยนะครับส่วนตัวล่างได้คู่มือเป็นขาวดำนะครับเนี่ยมาพร้อมกันตัวล่างได้คู่มือเป็นขาวดำซึ่งดูเหมือนซีล็อกเหมือนถ่ายเอกสารมาครับทุกอย่างมันเหมือนเป๊ะเลยเป็น A4 นะครับเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยผมแนะนำของแท้มาสวยนะครับข้อมูลเหมือนกันเป๊ะเลยตัวบนเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากกับการใช้งานลองวัดดูแล้ววัดจากโซลาร์เซลล์แล้วรอบนึงนะครับรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสลับเขานิ่งๆเลยนะรู้สึกเหมือนกับมีการประเมินออกมาได้แม่นยำส่วนตัวล่างเนี่ยพอวัดจริงๆมันมีค่าสลับการวิ่งปรับนะครับเดี๋ยวเราไปวัดจริงๆกับโซลาร์เซลล์กันผมจะลองเชื่อมต่อพร้อมกันแบบนี้เพื่อที่จะวัดไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับว่ากำลังวัตต์จะเป็นยังไงโวลต์จะเป็นยังไงนะครับมาดูกันตอนนี้วัดแล้วนะครับโวลต์จะเห็นว่าโวลต์ใกล้เคียงกันมาก 21.9 ด้านบนแล้วก็ 21.67 ด้านล่างนะครับโวลต์ก็นิ่งๆเหมือนกันนะเรื่องโวลต์น่าจะไม่มีประเด็นนะครับเป็นการวัดคำต่างศักย์เท่านั้นเองแต่ว่าตัวบนเนี่ยสายใหญ่ตัวล่างเนี่ยสายเล็กนะครับกำลังไฟจริงๆถ้าเอาไปวัดกับเครื่องใหญ่เนี่ยต้องระวังด้วยนะผ
ผมจะลองเชื่อมต่ออนุกรมกับแผงนะครับแผงกับแบตมาดูกันว่าไฟจะเป็นยังไงตอนนี้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์วิ่งเข้าชาร์จเจอร์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ 11.61 โวลต์นะครับผมเพิ่งรู้มาว่าชาร์จเจอร์ตัวนี้เป็น MPPT บวกกับ PWM นะครับฟังก์ชันพวกนี้จะแปลกๆหน่อยเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะครับมาดูตัวล่างครับตัวล่างก็แปลกๆครับไม่เข้าใจว่าทำไมมันสูงจังคือสูงขนาดนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่ามัน5แอมป์เลยนะครับปกติมันแปลกๆเพราะว่าดูจากตัวชาร์จเจอร์นะครับสังเกตดูตรงนู้นเนี่ยจะแค่ 0.5 แอมป์เองนะครับคำนวณออกมาแล้วก็น่าจะประมาณ6 ถึง 7 วัตต์แค่นั้นเองนะครับตัวล่างมันดูโอเวอร์นิดหนึ่ง 5.9 แอมป์12เป็น60มัน60 วัตต์เลยนะครับนู่นเลยนะซึ่งมันแปลกๆผมว่ามันไม่น่าจะใช่น่าจะค่าเออร์เลอร์หรือเพี้ยนมากกว่านะครับผมจะลองเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับเพื่อดูมาดูของตัวนี้ตัวแรกครับสังเกตดู 8.5 วัตต์เองครับกำลังไฟที่มาจากแผงไปยังชาร์จเจอร์นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับค่าที่โชว์ในชาร์จเจอร์นั่นแหละแต่พอเราถอดแล้วก็เอามาสลับกับตัวล่างนะครับเพื่อความชัดเจนมาดูอีกทีนึงมันกลายเป็นว่า64 วัตต์ครับแล้วก็ 5.85 แอมป์ซึ่งไม่น่าจะใช่นะตอนนี้แสงไม่มีแล้วก็แดดไม่มีนะครับอย่างที่เห็นสังเกตดูไม่มีเงาไม่มีแดดนะซึ่งมันก็น่าจะได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขารีดพลังงานมามันก็น่าจะได้ระดับหนึ่งสังเกตดูครับตัวล่างเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคนะตัวบนเนี่ยโอเคกว่าเดี๋ยวผมจะใส่สายโซลาร์เซลล์กับชาร์จเจอร์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ชาร์จเจอร์ก็อยู่ที่ 0.8 แอมป์นะครับ 0.8 คูณกับ 12 ประมาณ 9.6 วัตต์แค่นั้นแหละครับไม่น่าจะเกินจากนี้นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยกลายเป็น64 วัตต์มันดูเวอร์ตัวล่างเนี่ยผมมองว่าของปลอมนะเนี่ยครับแต่ตัวบนเนี่ยคิดว่าน่าจะของแท้นะสังเกตดูรายละเอียดโอเคกว่านะครับตัวล่างไม่แนะนำผมก็ซื้อมาทดสอบแหละครับตอนแรกค้นหาไปมันเจอตัวล่างนะครับแต่ว่าตัวบนเนี่ยเพิ่งมาเจอทีหลังเห็นเขาใช้กันเยอะเป็นที่นิยมนะครับก็เลยถือโอกาสซื้อมาทดสอบแล้วมายืนยันให้ถ้าจะซื้อแนะนำตัวบนนะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้ใต้คลิปสามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้เลยต่ออนุกรมได้ผมชอบตรงที่ว่าตัวสายมันใหญ่ดีนะครับสาย4 มิลลิเมตรนี่ก็สามารถใช้งานได้สมจริงน่าจะสมเหตุสมผลแต่สายเล็กๆเนี่ยมันไม่โอเคครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นสายขนาดเล็กมันไม่น่าจะเหมาะกับการใช้งานหนัก60 โวลต์ 100 แอมป์เนี่ยมันไม่ใช่ครับ60 โวลต์ 100 แอมป์มันต้องเป็นสายด้านบนมากกว่ามันดูสมเหตุสมผลมากกว่าแต่ด้านล่างเนี่ยครับที่เขาเขียนไว้100 แอมป์มันเวอร์ไปนิดนึงผมก็ไม่แนะนำนะครับก็ถ้าเป็นไปได้คุณซื้อตัวบนมาใช้งานดีกว่าเพื่อความมั่นใจผมก็ทดสอบแล้วไอทีบัญญัติยืนยันให้นะว่าตัวบนใช้งานได้ดีหากจะซื้อมาใช้ก็แนะนำซื้อ XT60 หรือแจ็คมาต่อให้เรียบร้อยเพื่อใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ